ณหัวเมืองอันห่างไกลในตัวเมืองมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งซึ่งมีลูกชาย2 คนเป็นฝาแฝดกันคนพี่ชื่อตะวันส่วนคนน้องชื่อเดือนแม้ว่าทั้งคู่จะมีใบหน้ารูปร่างและส่วนสูงที่เหมือนกันมากจนแทบแยกไม่ออกแต่ทว่านิสัยใจคอและสติปัญญานั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงตะวันผู้เป็นพี่นั้นเป็นคนเฉลียวฉลาดแต่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนและมีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่นเขามักจะบริจาคเงินทองสิ่งของและหมั่นทำทานอยู่เสมอตะวันจึงเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทุกคนในทางตรงกันข้ามผู้เป็นน้องชายหรือเดือนนั้นเป็นคนหยิ่งยโสและเห็นแก่ตัวไม่เคยแบ่งปันอะไรให้ใครซ้ำยังมีพ่อแม่ตามใจเพราะเป็นน้องและมีลักษณะของผู้มีบุญตามที่เคยมีหมอดูทำนายเอาไว้ทำให้เขายิ่งมีนิสัยร้ายกาจเอาแต่ใจจนไม่มีใครชอบเขาเลยในตอนที่ยังเป็นเด็กเวลามีเพื่อนของพ่อแม่หรือญาติซื้อของขวัญมาให้กับตะวันและเดือนมักจะใช้ความเป็นน้องแย่งของตะวันมาเป็นของตัวเองเสมอโดยอ้างว่าเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องพ่อแม่ของพวกเขาก็เห็นดีด้วยเพราะถึงแม้เดือนจะเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่เขาก็เอาอกเอาใจพ่อแม่เก่งมากทำให้พ่อแม่รักเขามากกว่าตะวันที่ดูเป็นคนเงียบๆและเก็บเนื้อเก็บตัวทำให้ตะวันต้องยอมเสียทุกครั้งเขาจึงแทบไม่มีของเล่นหรือของใช้ของตัวเองเลยสร้างความเวทนาให้แก่เหล่าคนรับใช้และบรรดาเพื่อนบ้านเป็นอย่างมากเขาจึงพยายามช่วยเหลือตะวันให้ได้ออกไปเที่ยวหรือมีของดีๆใช้บ้างแต่นั่นก็ทำให้เดือนยิ่งโกรธไปกว่าเดิมเมื่อถึงวัยเข้าเรียนแล้วความอิจฉาและความเกลียดชังที่เดือนมีต่อตะวันก็ยิ่งทวีมากขึ้นเรื่อยๆจนเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างของพวกเขาเพราะตะวันนั้นนอกจากจะเรียนเก่งแล้วเขายังมีแต่คนรักซึ่งต่างจากเดือนที่แม้ว่าลักษณะภายนอกจะเหมือนกันแต่กลับไม่เป็นที่รักของคนอื่นๆบรรดาเพื่อนและอาจารย์ที่ชื่นชอบตะวันก็ไม่ชอบเดือนซ้ำยังนินทาว่าร้ายลับหลังเสียอีกแต่เนื่องจากเดือนเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายแถมด้วยอิทธิพลของพ่อแม่คุ้มครองอยู่จึงไม่มีใครกล้าตักเตือนหรือจัดการกับเขาและนั่นยิ่งทำให้เดือนนิสัยเสียมากขึ้นตอนที่ตะวันเรียนจบด้วยความเป็นคนเรียนเก่งเขาจึงได้รับทุนให้เข้าเรียนต่อในระดับสูงที่เมืองหลวงโดยมีอาจารย์และเพื่อนๆร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งส่วนเดือนนั้นเป็นคนเกเรไม่ตั้งใจเรียนกว่าจะจบก็ล่าช้าไปเป็นปีเขาอิจฉาที่เห็นพี่ชายฝาแฝดได้ไปเรียนต่อที่พระนครจึงร้องขอพ่อแม่ว่าอยากจะไปเรียนต่อที่พระนครด้วยเศรษฐีผู้เป็นพ่อก็รู้สึกเห็นใจจึงยอมควักเงินตัวเองส่งเดือนเข้าไปเรียนโดยใช้เส้นสายและสินบนเพื่อให้เดือนสามารถเข้าเรียนที่เดียวกับตะวันได้เมื่อตะวันเดินทางไปถึงพระนครแล้วเขาก็ตั้งใจเรียนอย่างหนักด้วยสติปัญญาที่ดีเลิศบวกกับความขยันก็ทำให้ชายหนุ่มได้เป็นที่1ของชั้นทุกปีประกอบกับความที่มีหน้าตาดีดูเป็นมิตรคอยช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อที่มีโอกาสและมีความสุภาพอ่อนโยนต่อทุกคนทำให้เขากลายเป็นที่ชื่นชอบไปทั่วทั้งพระนครผู้หลักผู้ใหญ่ล้วนเอ็นดูเขาและสัญญาว่าหากเรียนจบจะช่วยให้เขาได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศส่วนเดือนนั้นวันๆก็ไม่ตั้งใจเรียนเอาแต่เที่ยวเล่นสัมมะเลเทเมายิ่งไม่มีพ่อแม่คอยคุมความประพฤติซ้ำในเมืองหลวงยังมีแสงสีและสถานเริงรมย์มากกว่าหัวเมืองที่เขาเคยอยู่ชายหนุ่มจึงหลงระเริงไปแถมมีเพื่อนๆไม่ดีคอยปลอกลอกอีกเนื่องจากเห็นว่าเป็นลูกคนรวยจนชายหนุ่มนั้นแทบไม่ได้เข้าเรียนแต่ก็ยังมีพ่อแม่คอยส่งเงินมาให้ใช้ไม่ขาดมือเมื่อตะวันเรียนจบแล้วแต่เดือนยังคงเรียนไม่จบตะวันก็ได้รับทุนการศึกษาอย่างที่คาดไว้เดือนทนเห็นพี่ชายได้ดีกว่าตนเองไม่ได้
แต่คราวนี้เขาไม่สามารถขอพ่อแม่ไปต่างประเทศด้วยได้อีกเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่แพงและไม่ได้ไปกันได้ง่ายๆชายหนุ่มจึงต้องพยายามหาทางขัดขวางวางแผนไม่ให้ตะวันสามารถไปยื่นใบสมัครได้แทนก่อนวันที่ต้องไปยื่นใบสมัครและเข้าสัมภาษณ์เดือนจึงขออนุญาตพี่ชายไปกินข้าวด้วยที่ห้องพักตะวันก็ไม่ได้คิดอะไรแถมยังดีใจด้วยซ้ำที่น้องชายมาทำดีด้วยจึงได้ตอบตกลงไปเดือนแอบใส่ยานอนหลับอย่างรุนแรงที่ได้มาจากเหล่าเพื่อนเกเรลงไปในอาหารและน้ำดื่มของตะวันเมื่อแน่ใจว่าตะวันหลับสนิทดีแล้วเขาจึงค้นเอกสารการสมัครทุกอย่างของพี่ชายฝาแฝดและนำไปเผาทิ้งจนหมดสิ้นจากนั้นก็หลบหนีกลับไปเมื่อตะวันตื่นขึ้นมาในอีกวันที่เลยวันรับสมัครไปแล้วและพบว่าเอกสารทั้งหมดหายไปเขาก็ตกใจมากนึกสงสัยในตัวน้องชายฝาแฝดจึงได้ตามไปคาดคั้นทว่าอีกฝ่ายปฏิเสธเสียงแข็งและเขาก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดจึงได้แต่ทำใจแล้วปล่อยตัวไปแต่ความรู้สึกนั้นเสียหายอย่างที่ไม่สามารถกู้คืนได้อีกแล้วยิ่งในวันที่พ่อแม่ขึ้นมาเยี่ยมที่พระนครและได้ฟังที่เดือนใส่ความว่าเขาเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบพ่อแม่และอาจารย์จึงต่อว่าเขาอย่างรุนแรงตะวันก็ยิ่งเสียใจและโกรธเคืองผู้เป็นน้องอย่างที่สุดเนื่องจากไม่สามารถไปต่างประเทศได้แล้วซ้ำอาจารย์ยังไม่พอใจเพราะคิดว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบแต่ยังดีที่มีผู้ใหญ่เมตตาเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนเหลวไหลตะวันจึงได้เข้าเป็นอาจารย์ในสถาบันที่ตนเองเรียนจบและได้เข้าไปคลุกคลีกับวงการชนชั้นสูงออกงานสังคมมากมายเป็นที่รู้จักของสาวๆในพระนครอย่างกว้างขวางทำให้มีหญิงสาวเข้ามาทำความรู้จักกับตะวันอย่างไม่ขาดสายสร้างความโกรธแค้นให้กับเดือนที่แอบเฝ้าดูอยู่เป็นอย่างมากสุดท้ายเดือนก็เรียนไม่จบแต่นอกจากพ่อแม่จะไม่ว่าอะไรแล้วยังให้ทุนก้อนหนึ่งมาเพื่อเปิดกิจการเล็กๆในพระนครเสียอีกแต่เดือนก็ยังไม่พอใจเขาคิดว่าในตอนนั้นตนเองได้ทำลายอนาคตของพี่ชายฝาแฝดไปแล้วแต่ทว่าก็ได้ค้นพบแล้วว่ามันไม่มีค่าอะไรเลยเพราะตะวันก็ยังคงได้ดิบได้ดีมีคนนับหน้าถือตาเป็นที่รักของทุกคนเช่นเดิมเมื่อตอนสมัยเด็กๆที่ไม่ว่าเดือนจะพยายามแย่งชิงสิ่งของหรือกลั่นแกล้งตะวันมากเพียงใดก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายอีกฝ่ายได้เดือนจึงครุ่นคิดหาแผนการที่จะทำลายอีกฝ่ายอีกครั้งและคราวนี้ก็ต้องจัดการให้รัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ตะวันเป็นอาจารย์ได้ราวๆ 4-5 ปีเขาก็ได้รับทุนให้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอีกครั้งจากงานวิจัยที่เขาทำโดยที่ก่อนไปเขาได้มั่นหมายกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชาติตระกูลดีและร่ำรวยซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงสังคมเดือนพยายามขัดขวางแต่ไม่สำเร็จเพราะพ่อแม่ของเขาพอใจในตัวหญิงสาวคนนี้มากจึงไม่ยอมยกเลิกงานตามที่เดือนขอตะวันได้ไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างที่ตั้งใจไว้หลังจากเรียนจบแล้วเขาก็กลับมาอย่างสมภาคภูมิกลายเป็นคุณหมอคนดังที่มีคนนับหน้าถือตาและชื่นชมเพราะเรียนจบจากเมืองนอกมาเขาได้บรรจุเป็นข้าราชการและเข้าทำงานในโรงพยาบาลหลวงแถมยังได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เพียบพร้อมเพื่อนๆอาจารย์และญาติพี่น้องทุกคนล้วนมาแสดงความยินดียกเว้นแต่เดือนซึ่งตอนนี้กิจการของเขาก็ร่อแร่เต็มทีซ้ำยังติดหนี้มากมายเพราะการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพเดือนแทบไม่เคยทำงานเลยเอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆไม่สนใจตรวจสอบบัญชีจนลูกน้องโกงเงินมากมายแล้วหนีไปทำให้เขาต้องมารับภาระหนี้สินแทนสินค้าก็ไม่ค่อยมีคุณภาพเนื่องจากพยายามลดต้นทุนจนลูกค้าไม่พอใจและไม่มาซื้อของที่ร้านอีกซ้ำลูกน้องที่ลาออกไปยังเปิดกิจการแข่งและทำดีกว่าจนเขาขาดทุนอย่างหนัก
เมื่อเปรียบเทียบสภาพชีวิตของตนกับพี่ชายแล้วเดือนก็เกิดความริษยาจนแทบจะระเบิดออกมาหลังจากนั้นไม่กี่ปีพ่อแม่ของเขาก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้มรดกทั้งหมดจึงแบ่งให้พวกเขาเท่าๆกันตะวันได้เป็นผู้จัดการมรดกเนื่องจากศาลเห็นว่ามีหน้าที่การงานที่มั่นคงส่วนเดือนยังติดนิสัยเดิมๆจึงเรียกร้องขอส่วนแบ่งมากกว่าแต่ตะวันไม่ยอมให้เหมือนสมัยที่ยังเป็นเด็กอีกแล้วทำให้เดือนโกรธแค้นมากประกาศตัดพี่ตัดน้องทว่าตะวันก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะความรู้สึกของเขามันพังไปตั้งแต่วันที่เดือนวางยานอนหลับและทำลายเอกสารของเขาแล้วแต่วันหนึ่งเนื่องจากเดือนลำบากมากและไม่มีที่พึ่งกิจการของเขากำลังจะถูกยึดแถมมีคนชวนเขาไปเล่นการพนันเสียอีกเดือนก็หวังจะรวยทางลัดจึงได้ตอบตกลงไปทว่ากลับสูญเสียเงินไปมากมายในระยะเวลาสั้นๆซ้ำยังติดหนี้อีกมหาศาลจนมีเจ้าหน้าที่ตามมาทวงเต็มไปหมดเงินมรดกที่ได้มามากมายตอนนั้นก็หมดไปแล้วเพื่อนที่เคยคบก็ล้วนแต่หนีหายไปไม่ยอมให้ความช่วยเหลือเขาจึงต้องบากหน้ากลับไปขอเงินจากตะวันทว่าอีกฝ่ายไม่ยอมช่วยเหลือโดยอ้างว่าเพิ่งจะมีลูกจึงมีค่าใช้จ่ายมากและไม่อยากรับผิดชอบหนี้ที่ตนไม่ได้ก่อไว้ทำให้เดือนเกิดความโมโหจึงอาละวาดจะทำร้ายร่างกายตะวันแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับโยนออกไปนั่นยิ่งทำให้เขาแค้นมากกว่าเดิมจึงไปกินเหล้าเมายาย้อมใจอยู่บนรถที่จอดอยู่แถวนั้นจนกระทั่งดึกดื่นเพื่อรอเวลาที่พี่ชายเลิกงานเมื่อเห็นว่าตะวันกำลังเดินมาที่หน้าบ้านด้วยความเมาบวกกับความแค้นทำให้เขาไม่มีสติควบคุมตนเองเขาขับรถพุ่งชนผู้เป็นพี่ชายทันทียังดีที่ตะวันไหวตัวทันจึงเบี่ยงตัวหลบได้แต่ก็ยังถูกชนจนกระเด็นได้รับบาดเจ็บหนักส่วนเดือนเองก็ถูกชาวบ้านระแวกนั้นพุ่งเข้าจับตัวไว้ได้ทันและเรียกตำรวจมาจัดการตะวันถูกพาตัวไปหาหมออย่างรวดเร็วและหลังจากการรักษาอันยาวนานร่วมเดือนตะวันก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้และเขาก็ยังเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงมากขึ้นต่อไปมีชีวิตที่ดีและมีความสุขกับภรรยาและลูกส่วนเดือนถูกจับเข้าคุกข้อหาพยายามฆ่าถูกคุมขังอยู่นานหลายปีจนออกมาแล้วก็ไม่มีใครอยากรับเข้าทำงานเพราะประวัติการศึกษาไม่ดีแถมเคยถูกจำคุกมาก่อนอีกด้วยจะทำกิจการของตัวเองก็ไม่ได้เพราะไม่มีเงินสุดท้ายเขาก็ทำได้เพียงแค่งานที่ใช้แรงงานได้ค่าแรงไม่มากพอได้ใช้ไปวันๆเท่านั้นชีวิตของเดือนต้องมาพังพินาศไม่มีชิ้นดีหมดทรัพย์สินและหมดอนาคตเพราะความอิจฉาริษยาของเขานั่นเอง